ฮีบรูบทที่10ข้อที่10ครับจะเจอแล้วจะช่วยนะครับหน่อยนะครับฮีบรูบทที่10ข้อ10นะครับฮีบรูบทที่10ข้อ10여기에 예수 그리스도를 몸을 단번에 드시기로 말미암아 우리가 거룩함을 얻었다라고 오전에 말씀드렸죠. ที่นี้ว่าพระองค์ทรงถวายชีวิตแล้วเราก็ได้รับการบริสุทธิ์แล้วนะครับ 그런데 이제 우리가 거룩함을 얻었으면 죄인이 아니라 의인이 된다는 이야기입니다. คือว่าเมื่อเราสวมจะบริสุทธิ์แล้วนะครับเราไม่ได้เป็นคนบาป 얼마큼 คือว่าเราเป็น 의인이 ผู้ชอบธรรม 얼마큼 의인이 되냐면 14절에 คือว่าข้อที่14นะครับ 14절โดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียวพระองค์ก็ทรงให้คนทั้งหลายที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้นถึงมีความสมบูรณ์ตลอดไป 예수님을 통해서 거룩하게 된 자들을 영원히 온전케 하시느니라. 영원히 온전케 하시느니라. เพื่อมีให้เราเป็นความสมบูรณ์ตลอดไปนะครับ 영원히 ตลอดไปนะครับ 구원을 한번 받으면 영원한 것입니다. คือว่าเราได้รับความรอดก็มีผลกันตลอดชีวิตนะครับ 구원 한번 받으면 영원한 것이지 왔다 갔다 하는 게 아니에요. คือว่าเป็นไปรับแล้วนะครับจะเป็นอยู่รอดได้อยู่รอดหรือกลับมานี่ไม่ได้นะครับ 여러분 누구에게 선물을 줬다가 기분 나쁘면 선물을 빼앗고 เมื่อเราจะของขวัญให้เขาอารมณ์เสียแล้วจะให้คืน 또 기분 좋으면 선물을 주고 อารมณ์ดีแล้วก็ให้ประทานอีก 기분 나쁘면 또 빼앗고 อารมณ์เสียแล้วคืนอีก 그렇습니까? ทำอย่างนี้ไหมครับ 그렇습니까? ของประทานเป็นอย่างนี้ไหม 선물을 한 번 주면 영원한 것입니다. เมื่อเราของขวัญให้แล้วก็มีโอกาสตลอด 여러분과 제가 주용서 받은 것도 영원합니다. คือว่าเราอภัยโทษได้แล้วจะนั้นตลอดไปด้วยนะครับ 여기 영원히 온전케 하신다고 온전. ที่นี่บอกว่าถึงสมบูรณ์แล้วนะครับ 천국 가는 데 있어서 아무 문제가 없다. คือว่าไม่มีปัญหาจะขึ้นไปสวรรค์ได้ 자 그런데 이제 문제가 있습니다. แต่มีปัญหานะครับ 구원받고 나서 어떤 사람이 나에게 질문을 했어요. ก็มีคนที่ได้รับความรู้แล้วถามให้กับพระเจ้า 내가 또 이렇게 주용서 받고 구원 받았는데 พระเจ้าจะอภัยโทษแล้ว 또 이게 살다 보면 또 죄를 짓는데 나는 어떻게 합니까? ชีวิตที่ต่อเนื่องไปแล้วนะครับต้องมีทำบาปอีก 네, 그래서 제가 이제 말씀드립니다. 한번 구원 받으면 영원합니다. 요한복음 10장 27절 보시겠습니다. โยนบทที่10นะครับ 10장 27절. โยนบทที่10ข้อที่27นะครับ 28절, 28절. 28นะครับโยนบทที่10ข้อที่28นะครับ 28 10장 28절. โยนบทที่10ข้อที่28นะครับมันจะช่วยเราหน่อยนะครับ เราให้ชีวิตนิรันดร์แกะทั้งหลายแกะเหล่านั้นจะไม่มีวันพินาศและจะไม่มีใครแย่งชิงแกะนั้นไปจากมือของเราได้ 이게 죄용서 받은 사람은 이렇게 영원히 멸망치 않냐. 영원히. คือว่าถ้าเราอภัยโทษแล้วไม่มีการพ้นตลอด 이 지옥도 영원한 것이고 천국도 영원한 것입니다. คือว่านรกและสวรรค์นั้นเป็นชั่วนิรันดร์ 내 손에서 빼앗을 자가 없다.
ไม่มีใครจะเอายืมไปได้ 이 영혼이 온전했다는 것입니다. ก็คือว่าให้ได้ทรงอยู่แล้ว 그것은 예수님 십자가의 피로 이루어진 거예요. คือนี่เป็นโดยของพระองค์ 아버지와 자식은 บิดากับลูกนะครับ 무엇으로 맺어졌죠? เป็นความสัมพันธ์อย่างไรครับความสัมพันธ์ระหว่างบิดากับลูกอย่างไร 무엇으로 맺어졌어요? คือว่าอีภูมิกับอะไรความสัมพันธ์อย่างไรครับ 아버지의 피가 자식에게 흐르기 때문에 피로 맺어진 마음입니다. ก็เป็นเลือดนะครับเกี่ยวกับสายเลือด 그래서 하나님과 내가 피로 말미암아 예수님 피로 말미암아 아버지와 딸, 아버지와 자식, 아들이 된 겁니다. คือว่าเราเป็นผู้สาวและผู้สาวและผู้ชายนะครับโดยของพระองค์นะครับ 야고보서 1장 18절 보시겠습니다. ให้เราเอาตัวอย่างจากโคบทที่1นะครับข้อที่11ยาโคบบทที่1ข้อที่11นะครับ 1장 18절 ข้อที่11ครับ ข้อที่ 18นะคะ ครับผม พระองค์ทรงเลือกที่จะให้เราบังเกิดผ่านทางข่าวประเสริฐเพื่อเราจะได้เป็นเหมือนผลแรกอันดีเลิศของสรรพสิ่งที่ทรงสร้าง 진리의 말씀으로 우리를 낳으시느니라 그랬죠. ที่นี่บอกว่าให้เราบังเกิดด้วยพระวจนะแห่งความจริง 내가 하나님의 딸로 태어난 것입니다. คือว่าเราเกิดมาเป็นลูกสาวของพระเจ้า 예수님 피로 โดยของพระองค์ 피가 주를 용서했어요. เพื่อเลือดนั้นจะโรยนั้นจะอภัยโทษเราแล้ว 그리고 우리 찬송가 보면은 예수님 피가 우리를 씻었다는 찬송이 많이 있죠. ก็เป็นโรงแพงก็มีนะครับโรยของพระองค์จะเราได้รับคำว่า 그래서 하나님의 딸이 되었습니다. เราเป็นผู้สาวของพระเจ้า 하나님의 아들이 되었습니다. เราผู้ชายของพระเจ้านะครับ 이제 그런데 우리가 살아가면서 죄를 지을 때가 있잖아요. ก็เมื่อเราบางครั้งการดำเนินเมื่อเราเนี่ยนะครับการดำเนินชีวิตบางครั้งที่เราจะทำบาป 어떤 사람은 고개를 이렇게 갸우뚱합니다. ก็มีคนที่จะให้มองที่หนึ่งนะครับ 그러면 제가 이제 요한복음 1장 12절을 보여드립니다. ก็มีคนที่ว่าสงสัยนะครับแล้วก็จะให้เขาดูนะครับโยนบทที่หนึ่งนะครับ 1장 12절. โยนบทที่หนึ่งข้อ12นะครับ 누가 큰 소리로 읽어주십니까? มีคนที่อ่านตามทางได้ไหมครับโยนบทที่หนึ่งข้อ12นะครับ แต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้น พระองค์ก็จะประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า 영접하는 자 그렇습니다. ที่นี่บอกว่าผู้ใดที่ตนรับพระองค์ 그 이름을 믿는 자들에게는 ก็เชื่อในพระนามของพระองค์ 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨다. ก็จะให้เป็นลูกของพระเจ้านะครับ 예수님이 십자가에 피 흘려 죽으신 그 피를 통해서 내가 죄 용서받은 것을 받은 사람은 하나님의 자녀가 된 거다 이런 뜻입니다. โดยของพระองค์นั้นให้เราเป็นบุตรของพระเจ้านะครับ 자, 아들이 있습니다. ก็มีลูกชายนะครับ 아들이 아버지 앞에서 잘못을 해요. ก็เขาจะผิดพลาดต่อหน้าบิดา 아버지의 말을 잘 안 듣고 속을 썩여요. เขาไม่เชื่อฟังบิดา 아주 아버지 말을 전혀 안 듣고 그냥 힘들게 เขา 합니다. ก็ไม่ยอมฟังคำสั่งของบิดา 그 자식 아니죠? แทนนั้นเขาไม่ได้เป็นลูกของพ่อ 아들 아니죠? เขาไม่ได้ลูกใช่ไหมครับ 아닙니까? ใช่ไหมครับเขาไม่ยอมฟังคำสั่งของบิดาแต่เราเรียกว่าอันนี้เป็นไม่ได้เป็นลูกชายใช่ไหม 아들 아니죠? เขาเพราะว่าเขาไม่ยอมฟัง 아니 말을 안 듣는다니까. เขาไม่ยอมไม่เชื่อฟัง 잘못한다니까. เขาผิดพลาดตลอด 아들 아니죠? ดังนั้นเขาไม่ได้เป็นลูกของบิดาใช่ไหม ไม่ใช่
ไม่ได้เป็นลูกของบิดาใช่ไหมเป็นหรอกครับเขาเป็นพระแล้ว 물어보세요. เป็น 자녀라고? ผู้เลยยาก 아니 말 안 듣는데? เขาไม่ยอมเชื่อฟังนะครับ 그러니까 이제 우리가 구원을 받았다고 하는 것은 เราได้รับความรอดแล้วนั้น 죽을 때까지 하나님의 아들인데 คือว่าจนถึงจะตายเป็นบุตรของพระองค์ 말을 잘 듣는 효자냐 คือว่าเราเป็นคนที่เชื่อฟังดี 하나님 속속에 있는 불의자식이냐 หรือคนที่ไม่เชื่อฟัง 이것을 계속해서 이제 이것이 다른 것입니다. คือว่าแตกต่างกันเรื่องนี้นะ 그래서 내가 이미 구원받았으니까 하나님을 영광을 돌리는 하나님을 기쁘시게 하는 효자가 되야겠다는 마음을 가지셔야 합니다. คือว่าเราต้องตั้งใจเชื่อฟังบิดาของเรานะครับ 내가 구원을 받았으니까 지옥은 안 가는데 แม้เราได้รับความรอดแล้วไม่ได้ตกไปนรกนะครับ 그러므로 하나님의 영광을 돌리는 감사하는 생활을 해야 แต่ 되겠다. ชีวิตของเราขอพระคุณพระเจ้าและเพื่อสารสิน 어떻게 하면 ด้วยนะครับ 어떻게 하면 하나님을 기쁘시게 할까? ทำยังไงที่พระเจ้าจะชื่นชมยินดีสำหรับชีวิตของเรา 어떻게 하면 하나님의 영광을 드러낼까? ให้ถวายแด่พระเจ้าและพระสิริของพระองค์ออกมาในตัวเรา 늘 생각하는 것입니다. เราคิดว่าเป็นอย่างนี้ 그리고 내가 잘못했을 때는 하나님 아버지 잘못했습니다. เมื่อเราผิดพลาดแล้วเราสารภาพกับพระเจ้า 자, 이제 물어보겠어요. 또 물어보겠습니다. เราจะทำอีกนะครับ 아들이 아버지한테 아버지 잘못했습니다. 잘못했어요. แล้วก็บิดาลูกจะบอกบิดาว่า 그렇게 ขอโท 하는 ษ 자, ครับขอโทษบิดาขอโทษบิดา 그렇게 하는 자식이죠. ถ้างั้นเป็นลูกใช่ไหม 그렇게 안 하는 자식 아니죠. ถ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นลูกไหมลูกใช่ไหมเขาไม่ได้สารภาพเขาไม่ได้ขอโทษกับพ่อนี่เป็นลูกจริงๆหรือไม่นะครับ 어떻게 하십니까? คิดยังไงครับ 그냥 자식이니까 아버지 잘못했습니다 이렇게 말하는 거예요. 자식이니까 아버지 잘못했습니다고 말하는 거예요. เขาเป็นลูกแล้วขอโทษกับพ่อนะครับ 자식이 아니고 그럴 필요도 없어요. แท้จริงเขาไม่ได้ลูกชายของบิดานั้นเขาไม่ได้จำเป็นเรื่องนี้นะครับ 이 말씀이 어디에 나와 있냐면 요한 1서 1장에 나와 있습니다. ให้เราลืมลงนะครับ 요한 1서 1장 8절 보시겠습니다. โยนบทที่1ข้อ8นะครับนี่เป็นอย่างนี้ 요한 1서 1장 8절 โยนบทที่1ข้อ8ครับมันก็จะช่วยเรานะครับ ถ้าเราอ้างว่าไม่มีบาปเราก็หลอกตัวเอง และความจริงไม่ได้อยู่ในเราเลย 여기 보면은 만일 우리가 죄 없다 하면 우리를 스스로 속이는 거다 그랬어요. ที่นี่บอกว่าเราก็เล่าว่าเราไม่มีบาปเราก็โลภว่าตัวเองนะครับ 이 말씀 잘 깨달아야 됩니다. ก็ต้องเข้าใจดีๆนะครับ 내가 신분상 하나님의 자녀가 됐고 이제 죄인이 아닙니다. เราเป็นอยู่ในฐานะเป็นลูกของพระองค์และไม่ได้คนบาป 그러나 우리의 그 생활에서는 우리가 또 죄를 지을 수 있습니다. แต่กันนั้นชีวิตของเรานั้นจะทำบาปได้ 그렇기 때문에 우리가 나 죄 없다, 죄 안 지었다. 그러면 내가 거짓말하는 거냐 말이에요. คือว่าเราจะพูดเราว่าเราไม่ได้ทำบาปดังนั้นอันนี้เป็นโกหก 죄 용서 받고 구원 받았기 때문에 우리가 하나님의 딸이고 아들입니다. แม้เราอภัยโทษของบาปของเราแล้ว เราเป็นผู้สาวผู้ชายของพระองค์นะครับ 그래서 하나님의 딸인데 내가 죄를 안 짓기 때문에 딸이 아니고 죄를 용서받았기 때문에 딸입니다. คือว่า 그러니까 지금 사람들이 알고 있는 것은 죄를 안 짓는 사람이 의인이라고 생각을 해요. แต่ส่วนมากเรามาลูกจะเราคิดเลยว่าคนที่ไม่ได้ทำบาปนี้เป็นคนชอบทำ 근데 성경은
용서받은 사람이 의인이라고 말하고 있어요. แต่คัมภีร์ตรัสว่าคนที่อภัยโทษบาปแล้วคนนี้เป็นคนชอบธรรมแต่นะครับช่วงนี้นะครับ 내 죄를 안 짓기 때문에 내가 의인이 된 게 아니라 내 죄를 용서받았기 때문에 의인이 된 거다 이 말이에요. เราไม่เคยทำบาปแล้วเป็นชอบคนชอบธรรมไม่ใช่นะครับ 왜 제가 이 말씀을 드리냐? ทำไมเราพูดถึงเราให้พี่น้อง 제가 대한민국에 사는데 대한민국 기독교에 상당한 부끄러움이 있어요. พระเจ้าอยู่ในอาศัยเก้าวีนะครับแล้วก็สังคมคริสเตียนมีเรื่องล่าหนึ่งนะครับ 대한민국 기독교의 많은 기독교인들이 คือส่วนมากก็อยู่ในสังคมคริสเตียนนะครับ 이 부분을 혼돈하고 있어요. นี่คือเป็นสับสนอยู่นะครับ 어떻게 혼돈하냐면 제가 죄인입니까 의인입니까 물어보면은 เขาจะถามเขาว่าคุณเป็นคนชอบธรรมหรือคนบาป 눈을 땡그랗게 뜨고 우리가 다 죄인이잖아요. เขาบอกว่าเขาก็เล่าว่าเราทุกคนเป็นคนบาป 교회를 20년 다닌 사람이 우리가 죄인이잖아요. 나는 달라고. ข้าพเจ้าคือประจำคิดจักมา 20 ปีแล้ว เขาจะข้ออ้างด้วยว่าเราเป็นคนบาป 지금 그 사람이 말하는 것은 맨날 죄를 지으면서 죄인이 아니고 의인이라고 너 거짓말쟁이야 이 말이에요. คือความหมายว่าคุณทำบาปทุกวันแล้วจะให้เป็นผู้ชอบธรรมได้อย่างไร 근데 나는 내가 의인이란 말이에요. 의인 일부러 그래요. แต่ข้าพเจ้าบอกเขาว่าข้าพเจ้าเป็นผู้ชอบธรรม 그러면 그 사람은 어째서 죄를 짓는데 의인이라고 합니까? 어떻게 달라들어? อยากทำบาปอยู่แล้วจะเป็นผู้ชอบธรรมได้อย่างไร 그때 제가 보여줍니다. เราก็ให้บทตัวนี้ 의인은 없나니 하나도 없다 그랬고 ทีนี้ไม่มีผู้ชอบธรรม 그러나 십자가로 말미암아 의롭다 하심을 얻은 자 되었느니라. เราเป็นโดยไม่กางเขนของพระเยซูให้เราเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว 내가 죄를 안 짓는 게 아니고 죄를 용서받았기 때문에 의인이 됐다는 거예요. เราไม่ได้ทำบาปเราอภัยโทษบาปของเราแล้วเราเป็นผู้ชอบธรรม 이 문제가 잘 풀리지 않으면 자꾸 왔다 갔다 혼돈해요. ถ้านี่สับสนแล้วนี่วันหนึงก็เป็นคนบาปวันหนึงก็เป็นผู้ชอบธรรมไปมาที่อย่างเงี้ย 그리고 죄 용서받았기 때문에 영원한 하나님의 나라에 갈 수 있는 시민권자고 의인이 되었는데 เราเป็นอภัยโทษแล้วเราได้สัจจะเช่าสอนแล้วเราเป็นผู้ชอบธรรมด้วยนะครับ 그럼에도 불구하고 우리가 또 살아가면서 우리들이 죄를 짓는다고. แต่การดำเนินชีวิตเรานั้นต้องทำบาปอยู่นะครับ 그래도 나는 신분상 죄인이 아니라고. แต่เรานั้นตามฐานะเราเป็นผู้ชอบธรรมไม่ได้เป็นคนบาปนะครับ 그럼 우리가 실수하고 잘못했을 때 죄를 지을 때 어떻게 해야 할까요? เมื่อเราทำบาปแล้วจะทำยังไงดีนะครับ 자, 요한일서 2절 말씀 또 봅니다. 여기 말씀이 만일 우리가 죄가 없다 하면 스스로 속이고 진리가 속이고 있지 아니라고 그 다음에 8절을 만일 우리가 우리 죄를 자백하면 그렇습니다. ทีนี้ข้อที่8บอกว่าถ้าเรากล่าวว่าเราไม่มีบาป 이 말이 무슨 말이냐면 자백이란 말은 동의하다, 인정하다는 뜻이 있습니다. 오늘 คือว่าที่นี้บอกว่าเราสารภาพบาปคือความหมายว่าเราใช่แล้วเรายอมแล้วนะครับ 아버지가 채찍을 들고 아버지가 아들에게 너 이놈아 왜 잘못했어? 너 왜 이런 짓 했어? 혼을 내잖아요. เมื่อเราจะพ่อนะครับจะไม่ดีนะครับแล้วก็เราจะทำไมทำผิด 아버지 잘못했습니다. แล้วก็ลูกบอกว่าขอโทษพ่อ 그 말은 아버지가 지적하는 죄에 대해서 동의한다. คือว่า 아버지 말이 맞다. 그 คือ 말이야. ว่าคำพูดของบิดาถูกต้องแล้วเขายอมรับคือคำพูดของพูดถูกต้องแล้ว 걔가 자기가 말이 동의하다는 뜻이에요. คือว่าการสารภาพนี้เป็นถูกต้องแล้วยอมรับถูกต้องแล้ว 아버지가 그렇게 다 이제 훈계하고 가르친 말씀이 맞습니다. 내가 잘못했습니다 하고 인정하는 뜻이에요. ก็คำเตือนของพ่อนะครับถูกต้องแล้ว 자, 그래서 동의하고 인정함으로 말미암아 우리가 죄를 계속해서 뉘우치고 씻고 잘못을 우리 자신을 점점 놀라운 하나님의 성숙한 자녀로 성장해 나가는 과정이에요. แม้เรานั้นจะยอมรับผิดเองนะครับแล้วเราให้เราโตขึ้นไปนะครับ
우리가 구원받으면 성령이 내 안에 들어오셔서 เมื่อเราได้รับการของเราแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในตัวเราแล้วนะครับ 죄 용서받으면 성령이 내 안에 들어왔어요. ก็เราอภัยโทษแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตของเรา 성령께서 우리가 잘못할 때마다 너 왜 잘못했어 지적합니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์ชี้แจงให้ทำไมท่านจะผิด 너 지금 잘못하고 죄를 지었잖아 지적합니다. เจ้าผิดไปแล้ว 양심을 통해서 지적합니다. คือสำนึกจะผิดไปแล้ว 그럴 때 잘못했습니다 하고 เขาสำนึกว่าข้าพเจ้าเป็น 성령께서 인정하는 지적하는 죄에 대해서 잘못했습니다 하고 동의하는 것이 คือว่าพระคัมภีร์เตือนเราแล้วว่าถ้าทำผิดนี้เรายอมรับแล้ว 주님 나라에 갈 때까지 이 일이 계속됩니다. นี่คือจุดถึงจะเราขึ้นไปสวรรค์ก็เราทำเป็นอย่างนี้นะครับ 그 여기 부친님들이 이제 예수님이 내 죄를 다 용서하시구나 하면 구원 받은 거예요. 내가 그걸 깨달으면 믿었으면 구원 받은 거예요. คือเมื่อเราเข้าใจพระเยซูยอมสู้กับใจเพื่อเรา 그러나 이제 아까 ขึ้นไปสวรรค์แน่นอน 야고보 1장 18절에 있는 대로 진리의 말씀을 나오셨느니라 그랬잖아요. ก็พระองค์จะให้เราปรากฏแล้วนะครับ 나오면 부모가 자식을 낳으면 자식을 이렇게 잘 키우잖아요. เมื่อลูกจะคลอดแล้วนะครับเราก็ให้เลี้ยงดีให้กับเขา 자식 키우니까 자식입니까? 자식입니까? 키웁니까? คือว่าเมื่อเรานี่เขาเป็นลูกแล้วก็เลี้ยงหรือเลี้ยงแล้วก็ลูกนะครับอันไหนครับ 어떻게 생각하세요? คือเขาเป็นลูกแล้วอยากให้เลี้ยงนะครับหรือเราเลี้ยงแล้วเขาให้เราเป็นลูกนะครับอันไหนครับยังงงอยู่นะ 너무 쉬운 걸 몰라가지고 เป็นลูกใช่ไหมครับเป็นลูกครับ 그러니까 아들이니까 키우는 거지 키우니까 아들이 아니다 이거예요. คือว่าเขาเป็นลูกแล้วเราเลี้ยงได้นะครับไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงแล้วให้เราเป็นลูกนะครับ 이게 십자가의 피로 죄 용서 받으면 아들이 됐는데 하나님은 우리가 훌륭한 아주 아름다운 자녀로 성장하기를 바란다. พระประสงค์ของพระเจ้าให้แก่เราเป็นบุตรของพระองค์แล้วให้เขาเป็นคนดีที่สุดในพระเยซูคริสต์นะครับ 그럴 때마다 성령께서 너 왜 오늘 화를 냈어? 너 왜 욕을 했어? 너 왜 싸웠어? 이걸 지적할 때 잘못했습니다. 주님 잘못했습니다. 뉘우치는 반성하는 자백하는 삶을 살아야 한다. พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในจิตใจของเราแล้วเมื่อเราทำผิดพระองค์ทรงจะเตือนเรา